ข้าวคั่วกับตุกกี้เช่นเคยเนาะมื้อนี้จะพามาเฮ็ดเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นเนาะซึ่งว่าก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ว่ามักกินเนาะซึ่งจะมีส่วนประกอบอันใดเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเลยเนาะนี่ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ก็คือเครื่องประกอบที่ว่าเราจะใช้มาเฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นเนาะหลักๆเลยขาดบ่ได้อันนี้ก็คือกุ้งเนาะซึ่งว่าเราจะเอาใส่กุ้งออกแล้วแต่ว่าเขาบ่ได้แกะกรามเนาะนี่ก็คือหมู3สั้นเนาะแล้วก็วุ้นเส้นเนาะตัวนี้หอมซึ่งผักหอมนี่เขาใช้เป็นหอมป้อมหอมบัวแทนผักสะนารีเนาะแล้วก็จะมีกระเทียมที่ว่าทุบพอแตกแล้วแล้วก็พริกไทยเม็ดที่เขาก็ทุบให้พอแตกเช่นกันเนาะอันนี้ก็คือน้ำมันหอยแล้วก็ที่เห็นตัวนี้เหนียวๆข้นๆนี่จะใส่แทนซีอิ๊วดำก็คือฮอยเซนซอสเนาะของบ่แน่ใจว่าบ้านเฮาเอิ้นอีหยังแล้วก็จะมีน้ำซีอิ๊วน้ำมันงาแล้วก็ผงปรุงรสเป็นนัวเนาะซึ่งว่าอัตราส่วนต่างๆหั่นก็ได้ขึ้นไว้ให้เทิงหน้าจอแล้วเนาะถ้าว่าผู้ใดอยากลองเอาไปสูตรนี้ไปเฮ็ดเบิ่งก็สามารถเฮ็ดได้ตามอัตราส่วนที่ให้เนาะอันดับแรกก็คือเราจะเอาหมู3สั้นหรือว่าพอกเบลลี่ที่เราซอยเป็นตอนไว้แล้วเนาะซึ่งว่าก็บ่ได้เฮ็ดตอนใหญ่เนาะบ่ให้หนาหลายเนาะแบบนี้เราจะเอามาคั่วหรือว่าให้น้ำมันของหมูมันออกมาเองเนาะตอนนี้เราจะบ่ได้ใส่น้ำมันเลยในการคั่วก็อันนี้ให้ปิดฝาเนาะเพราะว่าอยากให้หมูเรามันสุกไวแดเพราะว่าการใช้เตาไฟฟ้าไฟก็อาจจะบ่ได้แรงเท่ากันกับเตาฟูเนาะอาจจะใช้เวลาในการเฮ็ดอาหารแบบนี้นะก็จะอ่าคั่วหรือว่าคั่วไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าหมูของเราหั่นจะเริ่มแห้งแล้วก็น้ำมันหมูมันเริ่มออกมาก่อนเนาะ อันนี้เขาก็จะคั่วไปเรื่อยๆเลยเนาะจนสังเกตว่าเพราะว่าการคั่วเขาก็บ่ได้เฮ็ดไฟแห้งเนาะใส่ไฟกลางสิหลังจากนั้นเราถึงจะหมูเขาเริ่มแห้งแล้วเนาะถึงจะใส่กระเทียมที่ว่าเราทุบไว้พอแตกๆนั้นลงไปคั่วให้มีกลิ่นหอมเนาะแล้วก็จะตามด้วยส่วนประกอบหรือว่าเครื่องปรุงทั้งหมดที่ว่าเขาเตรียมไว้ในเบื้องต้นอย่างที่เห็นเนาะอันนี้ใส่ลงไปรวมๆกันเลยในขั้นตอนของการคั่วหมูแบบนี้เลยเนาะ อันนี้ก็จะคั่วไปเรื่อยๆเนาะคั่วกับเครื่องปรุงทั้งหมดมันเข้ากันกับเนื้อหมูแล้วสิเนื้อหมูเขาสุกพอดีแล้วสิเขาก็ถึงจะใส่ในส่วนประกอบของตัวอื่นตามลงมา การเฮ็ดอาหารก็เชื่อแน่ว่าหลายๆบ้านก็อาจจะมีวิธีการหรือว่าสูตรการเฮ็ดที่ว่าบ่คือกันเนาะแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เฮ็ดออกมาแล้วแซ่บเพราะถูกใจทั้งเราคนเฮ็ดแล้วก็คนกินแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้เนาะในการเฮ็ดอาหารอันนี้ก็หลังจากที่ว่าสุกหมูเราสุกแล้วเราถึงจะมาใส่ในส่วนของวุ้นเส้นแบบนี้ลงไปเนาะในการผัดก็คือเราต้องผัดวุ้นเส้นนั้นให้เข้ากับเนื้อหมูที่ว่าเราคั่วไว้ในเบื้องต้นแบบนี้ก่อนเนาะเพื่อว่าจะให้สีของเครื่องปรุงหั่นเข้ากันแล้วว่าเส้นของเอิ้นว่าแนวใดเส้นของเส้นลอดนั่นอมน้ำเนาะแล้วนี้เราจะเติมน้ำไปหน่อยหนึ่งน้ำสะอาดที่เราเติมก็อาจจะใส่ประมาณ150หรือว่า200 ml ก็ได้แล้วเนาะในขั้นตอนนี้หลังจากที่เราคนคั่วให้ทั่วถึงเครื่องปรุงทั่วถึงกับเส้นลอดแล้วเราก็จะปิดฝาแล้วก็อบไปก่อนในขั้นตอนนี้เนาะเพราะว่าในตอนท้ายๆพุ่นเราถึงจะไปใส่ในส่วนของกุ้งที่เราเตรียมไว้ การอบเส้นก็อบไปประมาณ10หรือประมาณ10นาทีก็ได้แล้วเนาะเพราะว่าเราบ่ได้อบโดนแบบเส้นร้อนก็บ่ได้แข็งเนาะแต่ว่า10หรือ15นาทีก็ได้เพราะว่าการที่ว่าเราอบไว้โดนๆก็เส้นยิ่งจะเหนียวนุ่มหลายขึ้นเนาะเพราะว่าเราใช้ไฟกลางในการอบอยู่แล้วจังซี้หลังจากเส้นเราสุกกะว่าเส้นเราสุกเหนียวแล้วเราถึงจะมาใส่กุ้งในขั้นตอนท้ายพี่เนาะกุ้งก็จะใส่เป็นกุ้งสดก็ค่อนข้างว่าตัวใหญ่เด้เนาะ ก็เราจะบ่ได้แกะกาบเนาะการเฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นจังซี่เราก็จะอบไปอีกการอบกุ้งก็ประมาณ10นาทีเนาะในการอบเราจะบ่ได้อบโดนขนาดนั้นเพราะว่าถ้าอบโดนหลายเดี๋ยวกุ้งเนื้อของกุ้งจะบ่เด้งแล้วมันจะกินเวลาเรากินมันจะบ่แซ่บปานใดเนาะก็อบไปประมาณ10นาทีสิก็พอแล้วเนาะในขั้นตอนการอบกุ้ง ในระหว่างที่ว่าเราอบเราก็อย่าลืมเนาะต้องมาเปิดมาค้นเบิ่งเพื่อว่า1ก็เพื่อให้กุ้งเราสุกทั่วถึงแล้วก็บ่ให้เส้นร้อนไหม้ติดก้นหม้อเนาะในระหว่างที่อบอั
นนี้ก็ถือว่าใส่ได้เนาะเบิ่งเส้นกระซุกทั่วเทิงแล้วสีของเส้นก็จะเปลี่ยนจากเส้นขาวๆเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เนาะหลังจากนั้นเราก็จะมาตามด้วยหอมที่ว่าเราซอยไว้กะมื้อนี้ทันใส่เป็นหอมป้อมหอมบัวแทนเนาะที่จริงแล้วต้องใส่เป็นขึ้นช่ายบ่เนาะหรือว่าผักซานารีเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะตัวนั้นนี่จะแซ่บเลยแต่ว่าการเฮ็ดอาหารอยู่ต่างประเทศนี่บางทีเขาก็อะแดปไส้หรือว่าปรับไส้ของที่ว่าเขามีในตู้เย็นนั่นแหละเนาะ เพราะว่าบางมื้อก็บ่ได้ไปตลาดการเฮ็ดอาหารก็อาจจะบ่ได้ครบถ้วนซะทั้งหมดแต่ว่าเฮาก็ปรับเอาในของที่ว่าเฮามีในตู้สิก็ได้คือกันเนาะในการเฮ็ดสิก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะบ่ได้มีหยังยากเลยการเฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะถูกใจสำหรับคนที่ว่ามักกินเมนูนี้เช่นกันเนาะนี่ก็พร้อมที่ว่าจะตักเสิร์ฟเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบใจทุกๆการรับชมทุกการกด Subscribe หลายๆเนาะแล้วอย่าลืมเนาะกดกระดิ่งให้แดเพื่อว่าคลิปหน้าจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ว่าจะมีหยังมาให้เบิ่งเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องการเฮ็ดอาหารในการในมาลงในฟีดอยู่แล้วเนาะแต่ส่วนว่าอื่นๆนั่นก็อาจจะมีซับมาแน่เล็กน้อยเนาะอันนี้ก็หน้าตาที่ได้ก็คือน่ากินรสชาติก็หับห้องเลยว่าแซ่บอย่างหน้าตาเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบใจทุกๆการรับชมหลายๆ